ชีวิตชนบทของคนไทยแตกต่างจากชีวิตในเมืองของคนไทยชีวิตดำเนินไปอย่างช้าๆในหมู่บ้านส่วนใหญ่ผู้คนร่วมวันก่อนเช้าตรู่แม่เตรียมลูกๆให้พร้อมสำหรับไปโรงเรียนลูกคนโตจะจุดไฟและหุงข้าวเหนียวเป็นอาหารเช้าโดยปกติมีข้าวเหนียวปลาทอดปลาย่างไก่ทอดและไก่ย่างอาหารพิเศษจะถูกจัดไว้สำหรับถวายภัตตาหารเช้าแต่พระสงฆ์หลังจากนั้นเด็กจะไปโรงเรียนผู้ชายหลายคนในหมู่บ้านจะร่วมหน้าที่ประจำวันของพวกเขาเช่นทำงานในนาข้าวของพวกเขาเอาควายไปกินหญ้าให้อาหารหมูดูปลาและกับดักหนูของพวกเขาชอบทำงานตอนเช้าเพราะมันร้อนมากไปช่วงบ่ายระหว่างที่ผู้ชายไปทำงานผู้หญิงก็อยู่บ้านและทำงานรับบ้านพวกเขาต้องดูแลเด็กและพ่อแม่ของพวกเขาบ้านส่วนใหญ่มีสวนและไก่ผู้หญิงบางคนทำงานหัตถกรรมขายที่ตลาดนัดหรือไปขายตามหมู่บ้านในระหว่างฤดูปลูกข้าวและฤดูเกี่ยวข้าวผู้หญิงก็ทำงานหนักมากด้วยในนาข้าวหลังสิ้นสุดฤดูข้าวก็ไม่มีอะไรทำบางคนจะปลูกข้าวโพดหรือผักอื่นๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำอะไรทุกวันม่วนวันก่อนตอนนุ่งทุ่มถนนจะว่างเปล่าทุกคนอยู่บ้านมีแต่ผีออกมาตอนกลางคืน